สวัสดีวันแม่นะครับนี่ขอให้จัสตินมีความสุขขอให้หม่อมม้ามีตังค์เยอะๆขอให้จัสตินได้งานละครเยอะๆสาธุขอให้ทุกคนรักแม่เยอะๆนะครับถึงแม้จะไม่ใช่วันแม่แล้วก็ต้องรักแม่เยอะๆนะคะเป็นเด็กดีนะครับครับพูดไปต่อขอสวัสดีคุณแม่ทุกท่านเลยนะครับพี่น้องครับและคนที่กำลังจะเป็นคุณแม่ด้วยหรือเป็นคุณแม่แล้วหรือเป็นคุณยายคุณย่าคุณทวดไปแล้วนะครับพี่น้องครับขอให้วันแม่ปีนี้นะครับคุณแม่สุขภาพแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยปลอดจากโควิดร่ำร่ำรวยรวยมีแต่ลูกมีแต่หลานมารักมาลุมล้อมมาหามาเยี่ยมนะครับพี่น้องครับวันแม่ปีนี้อยากจะบอกคุณแม่อู้ดเกินว่าลูกไม่ได้กลับนะครับเพราะว่ามันมีเวลาหยุดให้แค่1วันแล้วเราจะต้องรีบเตรียมตัวกลับมาทำงานถึงยังไงก็แล้วแต่แล้วแต่ผมก็จะส่งกำลังใจไปคุณแม่แล้วก็เดี๋ยวจะโทรไปหานะครับถ้าไม่พอใจเดี๋ยวจะส่งตังค์ไปให้นะครับพี่น้องครับสุขสันต์วันแม่แห่งชาตินะคะเล็กก็อยากให้ทุกๆคนนะคะรักแม่ในทุกๆวันค่ะใครที่ว่างนะคะก็พาท่านไปทานข้าวไปทำบุญหรือว่าทำกิจกรรมร่วมกันก็ได้นะคะเล็กอยากให้ทุกคนทำทุกวันให้เป็นวันพิเศษให้เป็นเหมือนวันแม่แห่งชาติค่ะเนื่องในวันแม่ปีนี้นะคะประเมินก็อยากจะขอไว้พอนะคะให้คุณแม่ทุกคนนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะมีเงินมีทองไหลมาเทมาเยอะๆใครมีลูกๆนะคะก็ขอให้ลูกๆนะคะเอาเงินเอาทองไปฝากแม่กันด้วยนะคะในวันแม่ปีนี้นะคะใครที่มีแม่อยู่นะคะก็อย่าลืมกลับไปกราบท่านด้วยนะคะส่วนบับเบิ้ลนะคะก็หลายๆคนก็เรียกบับเบิ้ลว่าแม่แล้วก็ใครจะเอาเงินไหมบับเบิ้ลก็ได้นะคะไม่ติดเลยค่ะขอบคุณนะคะสุขสันต์วันแม่นะคะวันนี้ก็เป็นวันแม่ขอให้ทุกคนรักแม่มากๆนะคะถ้าว่างก็พาแม่ไปทำบุญพาแม่ไปทานข้าวให้เปรียบเสมือนว่าทุกๆวันเนี่ยเป็นวันแม่นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะก็สุขสันต์วันแม่นะครับก็วันแม่ปีนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยใช้เวลาอยู่กับคุณแม่เยอะๆนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนใช้เวลาครอบครัวอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็เดินทางไปไหนเนี่ยก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันแม่ปีนี้ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่คุณทุกคนนะครับเนื่องในวันแม่นะครับวันที่12สิงหาคม65นี้นะพี่น้องเด้อขอให้คุณแม่ทั่วประเทศนะครับสมมีแต่สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆสู่คุณทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนนะครับโรคภัยไข้เจ็บให้ไกลหนีไกลๆเลยให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขหลายๆนะครับผมวันแม่นะครับบ่ได้มีเพราะเฉพาะวันที่12สิงหาเท่านั้นวันแม่มีทุกๆวันนะครับผมลูกๆท่านไหนนะครับไม่มีเงินให้ก็ขอเอารักให้แม่กับพ่อพี่น้องฮักแม่หลายๆมีแม่คนเดียววันแม่ปีนี้เนี่ยมิ้งก็ขอให้คุณแม่ทุกคนนะคะมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแฮปปี้แฮปปี้มากๆนะแล้วก็ทุกวันก็ขอให้เป็นวันแม่นะคะลูกๆทุกคนก็รักแล้วก็เคารพคุณแม่เอาใจคุณแม่ให้ถึงที่สุดไปทุกๆวันเลยนะจ๊ะจะบอกทุกคนว่านะครับว่าบางครั้งเนี่ยเรามาทำงานที่ต่างถิ่นต่างแดนไกลทิ้งแม่อยู่บ้านเรามาในกทม.มุ่งหางานเพื่อส่งกลับบ้านบางครั้งเราคิดถึงเรื่องงานเรื่องเงินจนเกินไปเนี่ยจนบางครั้งเราลืมว่ามีผู้ใหญ่คนหนึ่งซึ่งรอคอยเรากับทุกวันทุกคืนนะฮะอยากให้ทุกคนเป็นห่วงแม่มากๆเพราะว่าทุกวันเนี่ยแม่ท่านแก่ชรามากแล้วอย่าให้มันสายเกินไปถ้าเมื่อไหร่ไม่มีแม่แล้วเนี่ยคุณจะไปยืนอยู่ข้างโรงไปเคาะว่าอยากได้อะไรก็บอกหนูตอนเขาอยู่คุณก็ไปทำเพราะนั้นแล้วอย่าไม่สายเกินนะครับรักแม่รักทุกวันเดี๋ยวเฉพาะแค่ปีละครั้งวันแม่มีแค่1ปี1ครั้งแต่วันลูกสำหรับแม่มีในทุกๆวันอยากจะขอบคุณนะคะแม่ทุกคนเลยนะคะที่เป็นผู้เสียสละรักลูกดูแลบุตรหลานนะคะเพราะว่าอันเนี้ยเข้าใจในหัวอกแม่แม่ไม่มีเวลาดีทุกอย่างจะต้องเป็นลูกเลยนะเวลาที่อยากจะให้น้องๆนะคะทุกคนนะรักแม่มากๆคุณแม่ไม่ได้ต้องการอะไรเหมือนแม่เนาะเราอ่ะเป็นคนที่รักแม่อยู่แล้วทุกๆวันนะครับผมก็วันนี้พิเศษหน่อยท่านอยากได้อะไรท่านอยากกินอะไรก็พาท่านไปนะครับผมสำหรับลูกคนไหนที่แม่ท่านยังอยู่ตอนนี้นะครับผมทำดีให้มากๆใครที่ไม่เคยกอดคุณแม่เลยเนี่ยก็ให้กอดซะนะครับเพราะว่าตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วแล้วก็ดีกว่าตอนที่ท่านจากไปเนี่ยแล้วเราก็ต้องมาเคาะเรียกท่าน
นะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรักแม่มากๆตามใจแม่มากๆเพราะว่าบั้นปลายชีวิตเนี่ยท่านก็เหลือแค่เรานะครับเนาะก็ฝากไปด้วยนะครับผมวันแม่ปีนี้แม่อยากได้อะไรก็จัดให้แม่นะครับผมรักแม่กันเยอะนะครับทุกคนสุขสันต์วันแม่นะคะขอให้คุณแม่ทุกคนสวัสดีเนื่องในวันแม่แห่งชาติด้วยนะครับผมทุกคนก็จริงๆแล้วทุกวันก็คือวันแม่ของทุกคนนั่นแหละก็อยากจะขอให้ทุกคนรักแม่เอาไว้ให้มากๆนะผมกว่าแม่จะเลี้ยงเราโตมาจนถึงทุกวันนี้ได้นะครับก็อย่าดื้อกับแม่ให้มากก็เป็นคนที่น่ารักกับคุณแม่นะครับผมไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็รักแม่ได้ทุกคนเนาะยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆครับแล้วก็อย่าลืมบอกรักแม่กันด้วยนะครับสวัสดีวันแม่นะคะทุกคนวันนี้วันแม่นะคะอย่าลืมไปบอกรักแม่นะคะให้ของขวัญแม่กินข้าวกับแม่นะคะไหนๆก็วันแม่แล้วเชิญพูดหน่อยค่ะเอ้าวันแม่ก็ต้องให้ลูกแสดงความวันแม่ก็ต้องให้แม่พูดเดี๋ยวลูกพูดวันเด็กแม่ขี้อายแม่ขี้อายแซวแม่ก็รักลูกทุกวันอยู่เลยก็วันแม่ปีนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะบอกรักแม่ด้วยนะคะแล้วก็พูดคุยกับแม่บ่อยๆคืออย่างเบสกับแม่เนี่ยคือเหมือนเป็นเพื่อนกันเลยคุยกันทุกเรื่องยิ่งกว่าเพื่อนอีกคุยกันทุกอย่างมีหนุ่มๆคนไหนมาจีบแต่ก่อนนี่คือแม่รู้นะจ๊ะทุกวันนี้ก็รู้ทุกวันนี้รู้เยอะกว่าด้วยเพราะสนิทกับผู้ชายมากกว่าเรา